ค้กเนยสดผสมผลไม้แห้งสูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มเค้กโฮมเมดหอมอร่อยไร้สารเสริมสูตรเค้กง่ายๆทำทานเองได้ที่บ้านทำยังไงไม่ให้ผลไม้กองอยู่ที่ก้นเค้กไปดูกันเลยค่ะเริ่มจากการตีเนยจะใช้เป็นเนยเค็มค่ะเป็นเนยที่ยังมีความเย็นเป็นเนยนิ่มไม่แข็งและไม่เหลวเกินไปเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนเนยนุ่มอ่อนตัวและกระจายตัวเมื่อเนยนุ่มอ่อนตัวกระจายดีแล้วเราก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมต่อไปใส่น้ำตาลทรายจะใส่เป็นน้ำตาลทรายละเอียดน้ำตาลทรายสำหรับเบเกอรี่จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมของน้ำตาลทรายและเนยให้เข้ากันตีจนเนยขึ้นฟูเล็กน้อยมีสีอ่อนลงจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองใส่กลิ่นวานิลาลงไปคนส่วนผสมของไข่และกลิ่นวานิลาให้เข้ากันทยอยเทไข่ลงไปในส่วนผสมเล็กน้อยจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมจากนั้นเทไข่ลงไปอีกแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมตีจนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่หมดแบ่งไข่ใส่ลงไปประมาณ5ครั้งจนไข่หมดใส่ไข่ครั้งสุดท้ายแล้วตีส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมขั้นตอนต่อไปเราจะใส่แป้งสลับกับนมก่อนอื่นมาเตรียมแป้งก่อนจะตักแป้งเค้กใส่ในผลไม้แห้งลงไปประมาณ1ช้อนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักผลไม้แห้งไว้ก่อนเลือกใส่ผลไม้แห้งที่ชอบได้เลยวันนี้จะใช้เป็นมะละกอแช่อิ่ม3สีเทผงฟูลงไปในแป้งที่เหลือคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเทแป้งผ่านกระชอนร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมในอัตราประมาณ1/3ของแป้งทั้งหมดจากนั้นร่อนแป้งลงไปใช้ไม้พายคนส่วนผสมของเนยและแป้งให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายเสร็จแล้วใส่นมลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเทแป้งลงไปครั้งที่2อีกประมาณ1/3จากนั้นร่อนลงไปในส่วนผสมใช้ไม้พายชนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเทนมที่เหลือลงไปทั้งหมดสูตรนี้จะใช้เป็นนมข้นจืดเพื่อนๆสามารถใช้นมสดได้ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วปานกลางจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดโดยเทผ่านกระชอนเหมือนเดิมแล้วก็ร่อนแป้งลงไปใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีเราก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วปานกลางประมาณ1นาทีจากนั้นลดความเร็วต่ำตีด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ1นาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศเสร็จแล้วก็จะได้ส่วนผสมที่เนียนๆแบบนี้เลยค่ะจากนั้นก็นำผลไม้แห้งมาเทใส่ลงไปในส่วนผสมแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันและใส่ผลไม้แห้งเพียง50 กรัมเพื่อนๆสามารถเพิ่มมากกว่านี้ได้ต่อไปมาตักส่วนผสมใส่พิมพ์วันนี้ใช้เป็นกล่องฟอยล์เบอร์4573สูตรนี้จะทำออกมาได้2กล่องพอดีแต่ละกล่องน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ270 กรัมถ้าไม่มีกล่องฟอยล์เพื่อนๆสามารถใส่พิมพ์เค้กอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นพิมพ์บัตเตอร์เค้กใส่ถาดหรือว่าพิมพ์เค้กวงกลมตักส่วนผสมเสร็จแล้วอย่าลืมไล่อากาศด้วยการใช้ไม้สะอาดคนแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ปาดหน้าให้เรียบโดยใช้ไม้พายเสร็จแล้วจะท็อปปิ้งด้านบนด้วยผลไม้แห้งอีกรอบหนึ่งใส่ผลไม้แห้งที่ชอบวางบนหน้าเค้กนำถ้วยเค้กไปวางในถาดแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา45นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กจะแสะติดออกมาก็คือสุกแล้วจากนั้นเราก็พักเค้กไว้ให้เย็น
มื่อพักเค้กไว้จนเย็นแล้ว จะนำออกมาตัดเลยก็ได้ หรือว่าอยากให้เค้กนุ่มแน่นกว่าเดิม แนะนำให้ห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารแล้วก็นำไปแช่เย็นอย่างน้อย1 คืนค่ะ ก็จะได้เนื้อเค้กที่นุ่มแน่นยิ่งขึ้น เค้กเนยสดผลไม้สูตรนี้ เนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อย รสชาติหวานกำลังดี อบแล้วเนื้อเค้กไม่เป็นไต ไม่หวานแสบคอ เป็นสูตรเค้กง่ายๆทำกินทำขาย หรือจะทำแจกเป็นของขวัญวันคริสต์มาสหรือปีใหม่ที่จะถึงนี้ ใครที่อยากลองทำแจ็คแปะสูตร และอัตราส่วนผสมในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะ กล่องฟอยล์ที่แจ็คใช้เขาจะมีฝามาให้ด้วย ถ้าเพื่อนๆทำแล้วทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ ปิดฝาแล้วก็ซีลให้แน่น สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายวันเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมลองทำกันดู ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ